ษน้ำขึ้นมาแล้วทุกคนสุดยอดมากสุดยอดสุดยอดอุ้ยฟ้าก็ไม่แพ้กันนะเนี่ยฟ้าก็โอ้ยฟ้าลงโคตรพ้นเหมือนอันนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกน้ำมันสงกรานต์ที่มันจะดูดขึ้นมาเป็นแบบนั้นเลยดูสวยมากโอ้ใหญ่มากเลยใหญ่มากใหญ่มากโอ้สกลนครไม่ค่อยมีอย่างนี้นะถือนิ่งๆถือนิ่งๆถือนิ่งๆโอ้สวยสวยอู้เห็นน้ำวิ่งขึ้นไปเลยดูนะดูน้ำดูน้ำโอ้ไม่เจ้าบิวอัดได้ไหมอัดได้กำลังอัดอยู่โอ้สุดยอดโคตรเท่เท่มากเลยครับทุกคนไปลง YouTube เลยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้องเกิดมาเพิ่งเคยเห็นน้ำวิ่งขึ้นไปบนฟ้าเฮ้ยมันใกล้เข้ามาเลยเฮ้ยใกล้เข้ามาเลยแล้วถือนิ่งๆถือนิ่งเฮ้ยมันขยับได้ด้วยใช่คนมันกำลังเคลื่อนไปเรื่อยๆดูก่อนมันจะไปทางไหนแล้วถ้ามันมาหาเราก็ต้องวิ่งขึ้นบกดูว่ามันจะไปหาเราไหมน่ากลัวมากเลยเหมือนปลากระทงเลยทุกคนเหมือนปลากระทงเอาหัวปักลงเลยสุดยอดมันไปเร็วมากเลยนะนี่ถือว่าเร็วนะนี่น่ากลัวน่ากลัวแล้วก็มหัศจรรย์สุดๆน่าจะห่างจากเราสักประมาณ2 กิโลได้แล้วมั้งแล้วก็ไกลเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันมาหาเราแล้วเบลเอาหยุดวิดีโอแค่นี้ก่อนครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยว